นี้ดีใจที่มีโอกาสได้มาเจอพี่กึ่นนะฮะยินดีมากเลยครับ ไม่ได้เจอกันพักหนึ่งนะพักหนึ่งครับพี่ ยาวนานเลยฮะแต่ว่าวันนี้ที่เรามาดูเนี่ยไม่แน่ใจว่าพี่กึ่นจะนิยามว่าเป็นอะไรดีครับคาเฟ่เป็นร้านอาหารเป็นบ้านเป็นแกลเลอรี่คือจริงๆโจทย์ที่ได้มาตอนแรกจะทำที่พักอาศัยแหละแล้วทีนี้เรามาเห็นศักยภาพที่ว่าแบบว่าคุณหมอเจ้าของบ้านเขามีแบบว่าของสะสมเยอะมากเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยแทนที่ว่าเราทำแกลเลอรี่ที่เราไว้ดูคนเดียวเราก็อยากจะแบบเหมือนแบ่งปันสถานที่นี้ให้แบบว่าคนอื่นได้มาดูด้วยเพราะของบางอย่างมันหายากมากอารมณ์มันจะเป็นเหมือน Public Art Space คือคนสามารถที่จะมาจัดแกลเลอรี่ได้ด้วยอาจจะมีอีเวนต์ได้ไว้ถ่ายงานถ่ายแบบถ่ายอะไรอย่างนี้ได้ด้วยครับแต่จริงๆคือในอนาคตเรื่องของโปรแกรมหรือฟังก์ชันเนี่ยก็อาจจะมีการปรับเปลี่ยนหรือว่าพัฒนามันค่อนข้าง flexible นะพี่เพราะจริงๆอันนี้เราเรียกมันว่า Bridge Journey ใช่ไหมมันคือมันเหมือนการเดินทางเรากำลังเล่าเรื่องการเดินทางคือจริงๆคอนเซปต์ตอนแรกก็เลยวางไว้ว่ามันอยากให้เป็นการเดินทางของผู้คนที่ได้มาเจอกันอะไรอย่างเงี้ยอิฐแต่ละก้อนมันก็จะ represent ชีวิตคนแต่ละคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอิฐแต่ละก้อนมันคือเป็นงานแฮนด์เมดใช่ไหมเพราะมันจะไม่เหมือนกันเลยคุณหมอเองก็เป็นคนชอบอะไรที่เกี่ยวกับงานอาร์ตศิลปะที่เป็นแบบพวกอารยธรรมเก่าๆอิฐมันก็เลยจะเล่าเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าอิฐเนี่ยมันเป็นวัสดุที่มันถูกใช้ในการก่อสร้างกับมนุษย์มาตั้งแต่ในอดีตแล้วเป็นพันปีใช่ไหมจนปัจจุบันเราก็ยังใช้อิฐอยู่จริงครับคือเราเริ่มต้นจากการที่แบบว่ามันเหมือนชีวิตคนเราคือเริ่มต้นเนี่ยเหมือนอย่างข้างหน้าเนี่ยเรามองเหมือนเราเริ่มต้นชีวิตเราจะไม่เห็นเลยว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงครับแล้วเสร็จทีนี้เราค่อยๆเดินไปเรื่อยๆเราค้นหาเหมือนการเดินทางชีวิตมันก็เหมือนการเดินทางเราเดินไปเราเจออะไรเราชอบอะไรเราก็จะไปหาสิ่งตรงนั้นเราจะใช้เวลากับที่ต่างๆที่เราชอบนานกว่าที่นึงอะไรอย่างเงี้ยและในระหว่างทางเราจะเจอผู้คนด้วยครับแสดงว่าคำว่า Break Journey มันเป็นการเดินทางที่พี่อยากจะใช้สถาปัตยกรรมเนี่ยมาสะท้อนการเดินทางของชีวิตคนคนหนึ่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับตอนแรกเราจะเริ่มจากแค่ชีวิตของเจ้าของแต่ว่าต่อมาเนี่ยเราเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยทุกชีวิตมันก็กำลังเดินทางค้นหาอะไรบางอย่างเหมือนกันเพราะฉะนั้นที่เนี่ยเราก็เลยอยากจะให้แบบว่าให้หลายๆคนได้มาสัมผัสแล้วก็ได้มาแบบมาลองเดินทางดูได้มาดูว่าที่นี่มันมีอะไรอะไรเงี้ยแล้วอาจจะได้เหมือนค้นหาตัวเองด้วยเบื้องต้นก็ถือว่าเป็นแนวคิดที่น่าสนใจมากนะครับเดี๋ยวมาลองดูกันว่า Space Element หรือว่ามุมมองต่างๆในเชิงสถาปัตยกรรมเนี่ยมันจะสามารถเล่าเรื่องราวของชีวิตคนได้ยังไงนะครับให้พี่เก่งพาไปดูกันตอนนี้เราเดินมาบริเวณทางเข้านะครับใช่เมื่อกี้ย้อนไปที่พี่เก่งบอกว่าด้านหน้าเนี่ยพี่เก่งพยายามจะทำให้มันค่อนข้างทึบเลยเหมือนกับว่าเรายังไม่สามารถรู้ได้ว่าชีวิตเราจะเป็นยังไงนะพี่ใช่มันคล้ายๆมันเหมือนเราเกิดมาเราเริ่มต้นชีวิตอย่างสเปซที่เห็นมันก็เป็นแบบว่าเนี่ยมันจะมีอิฐที่เราเลเวอเรนซ์ว่ามันอยู่ด้านบนได้นะมีโค้งเข้ามาบีบมุมตรงนี้เพื่อที่แบบว่าคล้ายๆเหมือนกับว่าเฮ้ยเราก็ยังไปสู่ที่แบบที่เราไม่รู้จักมันไม่เหมือนสมมติว่าถ้าเป็นอิฐตรงๆเนี่ยมันก็เหมือนแบบว่าทั่วๆไปมันก็จะเห็นว่ามันดูเคลียร์ค่อนข้างจะแบบชัดเจนอย่างนี้นะพี่ใช่อันนี้แบบเฮ้ยอิฐมันโค้งได้เฮ้ยอิฐมันอยู่ด้านบนมันมีเหล็กอันนี้เสียบมามันมีมุมเหมือนอย่างมุมตรงนี้ที่แบบว่ามันจะเป็นแบบตีบตันเข้าไปว่าแบบมันเหมือนมันไม่มีทางออกอะไรเงี้ยมันคล้ายๆเหมือนชีวิตคนเราที่แบบมันเริ่มต้นมันยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกับว่าพี่กลิ่นพยายามให้มันเห็นหลากหลายเอลิเมนต์มีความแฟนตาซีหรือฟุ้งๆหน่อยใช่ไหมพี่ฟุ้งหน่อยดูเหนือจริงนิดนึงมันดิสทอร์ตมันไม่ใช่แบบว่าอะไรที่แบบมันจับจังหวะง่ายๆแล้วก็อย่างหนึ่งก็คือตัวลักษณะของการเรียงอิฐจะมีผนังบางส่วนนะครับที่พี่ก็จะเรียงให้ดูมีความน่าสนใจไม่ได้เป็นก่อเรียบๆธรรมดาใช่เราจะไม่ได้ก่อเรียบธรรมดาแบบก่อแบบแปลกๆบ้างก่อขัดกันบ้างมีอิฐที่แบบอย่างว่ามาตรงบ้างมาโค้งบ้างครับแล้วบางทีพอบิดแกนปุ๊บมันก็เกิดเป็นมุมแบบสามเหลี่ยมแหลมๆเข้าไปอย่างนี้นะพี่แต่มุมลักษณะนี้ก็คือเราก็จะเห็นในบางทีเป็นแกลเลอรี่หรือเป็นอาร์ตสเปซนะพี่ที่สามารถจะวางพวกสคัลปเจอร์หรือว่าอะไรต่างๆได้ทีนี้พอเราลองเดินมาตรงนี้นิดนึงนะฮะอยากให้พี่กึ๋นบอกว่าในรูทเส้นทางเนี่ยเราจะไปทางไหนฮะเพราะว่าพอเดินมาปุ๊บผมเจอเป็นบ่อน้ำแล้วก็เหมือนทางจะแยกเป็นขวาซ้ายอันนี้ต้องแล้วแต่แก๊ปเลยได้หมดเลยแล้วแต่คนชอบบางคนคือเขาสนใจสิ่งข้างหลังเขาจะเดินตรงไปแต่ตรงไปบางคนอาจจะแบบเฮ้ยมุมซ้ายมันดู
ลึกลับดีบางคนอาจจะชอบ อ่า หรือมุมขวามันเปิดโล่งหน่อย อ่า อันเนี้ยแล้วแต่ แล้ว ชอ แต่ บ เลยแสดงว่าบ้านหลังนี้ไม่ได้มี circulation ที่เป็นเส้นทางหลักว่าคุณควรจะเข้าทางไหนก่อนใช่คือแกลเลอรี่หรือมิวเซียมทั่วไปบางทีเขาจะ direction เราว่าเดินห้องนี้ต่อห้องนี้ต่อห้องนั้นแต่เนี้ยมันคือคล้ายๆมันเหมือนเราอยากจะสร้างเจอร์นี่มากกว่าเป็นแนวทางของที่คนจะเลือกครับเพราะนั้นทีเนี้ยอันเนี้ยแก๊ปมาแล้วเนี่ยเพราะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นชีวิตแก๊ปแล้วอยู่ที่ว่าแก๊ปอยากจะเลือกไหนแล้วเดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับคือสมมติถ้าเป็นผมมีความคอนเนคกับธรรมชาติหรือพื้นที่สีเขียวหรือผมรู้สึกสบายใจกับพื้นที่เปิดโล่งมากกว่าผมก็อาจจะเลือกเดินทางขวาที่มันเปิดกว่าแต่บางคนรู้สึกว่าเฮ้ยเขาชอบความลึกลับน่าค้นหาอาจจะเดินไปทางซ้ายก็ได้เพราะมันดูแคบกว่าดูมืดกว่าใช่ไหมพี่ทุกคนอ่ะมันคือมีความชอบไม่เหมือนกันครับแล้วมันไม่มีถูกมีผิดไงเพราะฉะนั้นชีวิตทุกคนคือมันแล้วแต่เดินทางเดินของแต่ละคนนะครับโอเคถ้างั้นเอาเป็นว่าผมขอเลือกทางขวาแล้วกันนะพี่ได้ครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับได้ตามที่ผมเลือกมาทางขวานะครับโอ้พอเข้ามาแล้วเห็นว่าเฟสมันมีความพิเศษมากเลยครับพี่เกิดแล้วก็ในดิเรกชันเนี่ยต่อให้เลือกขวาแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกหลายทางที่เราต้องเลือกต่ออีกนะครับคือมันไม่ได้มีเส้นทางที่กำหนดชัดเจนเท่าไหร่เลยครับเดี๋ยวเรานั่งคุยกันนิดนึงนะฮะแต่ว่าอย่างนึงที่ผมสังเกตเห็นก็คือเหมือนกับว่าภายในเนี่ยมันมีการแบ่งเป็นอาคารที่ชัดเจนกันประมาณสัก4อาคารใช่หลักๆเนี่ยเราคล้ายๆเหมือนกับว่าเราเอาแปลงที่ดินมาแล้วเราแบ่งสีแล้วก็บิดอาคารต่างๆเพื่อให้เกิดขอบครับมันก็จะมีหลายๆขอบแล้วก็บางอันอย่างที่เราเห็นบางทีมันอาจจะโค้งบ้างบางทีจะบิดบ้างอะไรเงี้ยก็จะเห็นว่ามันมีเพลนหรือมีด้านหน้าบางส่วนที่บางทีมันก็เชื่อมระหว่างแต่ละแมสเข้าด้วยกันด้วยแล้วก็มีเส้นสายที่บิดแกนบิดองศาหรือโค้งอะไรอย่างนี้นะฮะซึ่งมุมมองที่เรามองไปเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าแต่ละมุมมองมันก็จะมีเรื่องของแสงเงาที่มันลงมาตกกระทบแล้วเกิดมิติที่น่าสนใจเกิดแล้วทีเนี้ยการเรียงอิฐเราด้วยเราไม่ได้ใช้อิฐที่มันเนียบมากแล้วเพราะนั้นเนี่ยคือมันจะเห็นแบบว่าแพทเทิร์นของอิฐสัจธรรมของมันคือมันไม่ได้สมบูรณ์ครับเห็นที่มันเวลามันเล่นแสงเงาอะไรเงี้ยคือถ้าเราใช้อิฐที่เนียบเกินไปมันจะไม่เกิดแบบว่าเชดดิ้งของอิฐสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยเหมือนอย่างเนี้ยแผงด้านข้างอันเนี้ยถ้าตอนกลางวันมันจะมีแสงลงมาแล้วมันจะเห็นอิฐเลยว่ามันจะมีความแบบนูนสูงต่ำไม่เท่ากันเพราะอิฐแต่ละไซส์เนี่ยมันอาจจะดูเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันบิดองศาต่างกันจริงๆถ้าเราดูอาคารก้อนแรกเนี่ยมันเหมือนกับว่าพี่แบ่งมันเป็น2ส่วนเหมือนกันนะพี่ก็คือจะมีส่วนด้านหน้าที่อยู่ชิดกับผนังบริเวณหน้าบ้านเลยด้านหน้าตรงนี้มันจะเป็นห้องน้ำครับจริงๆแล้วมันก็เล่าเจอร์นี่ของเราบางอย่างด้วยคือทางเดินห้องน้ำด้านหลังเนี่ยเราเดินมาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเจอทางที่มันเดินออกมาไม่ได้มันคล้ายเหมือนชีวิตคนเราบางครั้งมันก็ไปเจอทางตันครับเราเดินไปมันเดินไปเจอทางที่เราเดินไม่ได้เราต้องเดินย้อนกลับปลายสุดของห้องน้ำพอเดินมาจะเจอกับบ่อน้ำนี้ซึ่งสามารถมองมาได้แต่เดินวางไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับถัดจากส่วนห้องน้ำที่อยู่ด้านหน้าก็คือเป็นส่วนพื้นที่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่โล่งที่เพดานสูงเลยนะครับตรงนี้อาจจะเป็นพื้นที่ที่คล้ายๆเป็นเซมิเอาท์ดอร์ที่สามารถจะเป็นมุมนั่งเล่นพักผ่อนรับแขกอะไรก็ได้พักผ่อนได้หรือบางทีถ้าเรามีการจัดอีเวนต์มาทำเวิร์กช็อปมาทำอะไรต่างๆตรงนี้ได้เป็นกึ่งเซมินิดนึงถ้าเราทำสเปซตรงนี้มันจะแบบว่าเรานั่งกันได้บางคนคืออยากจะยืนบางคนจะนั่งก็นั่งก็ได้นั่งจะสเต็ปไหนจะนั่งบนจะนั่งล่างหรือจะนั่งแบบตรงที่เรานั่งครับก็สามารถรองรับถ้าเกิดว่ามีคนมารวมตัวกันใช่มันเหมือนเป็นที่แกเตอริ่งเบาๆอะไรเงี้ยโดยที่เราไม่ได้ต้องมีเฟอร์นิเจอร์อะไรเราก็ใช้สเปซแล้วก็ใช้ระดับความสูงของบ่อเนี่ยมันก็คือเป็นที่นั่งเป็นในตัวครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือบริเวณตรงนี้เนี่ยฮะแม้ส่วนแรกเนี่ยจะมีบันไดวนที่พาขึ้นไปด้านบนได้ด้วยใช่บางคนอาจจะสงสัยบันไดนี้ก็จะขึ้นไปก่อนเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วจริงๆอันนี้มันก็เป็นของสะสมของคุณหมอด้วยมันก็เป็นบันไดวนแบบจากอินเดียอะไรอย่างเงี้ยนะโอเคฮะอันนี้ก็คือเป็นอาคารแรกนะครับซึ่งดูจากภายนอกเหมือนเป็นอาคาร2ชั้นแต่จริงๆแล้วมันคือชั้นเดียวนะครับแต่แค่ว่าตรงจุดที่เราอยู่เนี่ยมันทำให้มันเพดานสูงหน่อยครับจากตรงนี้จะให้พี่เกิดพาไปดูอาคารที่2นะครับซึ่งอันนี้เราเห็นเลยว่าเป็นอาคารชั้นเดียว
เดินเข้าไปด้านหลังตรงนี้นะครับครับเดี๋ยวเราลองเดินไปดูกันครับ เดินไปดูกัน ครับไปดูแต่ว่าแคปชอบอะไรที่แบบว่านะเขาเรียกอะไรอ่ะมีความโปร่ง มีความโปร่งจากอาคารแรกครับเราก็เดินมาบริเวณคอร์ดนะครับแล้วก็นี่คืออาคารด้านหลังที่ผมบอกว่าจะเห็นเลยว่าเป็นชั้นเดียวเลยใช่ครับคือจริงๆตัวนี้ก็จะเป็นโซนที่ส่วนตัวหน่อยของคุณหมอเขาอย่างที่เห็นก็จะมีของสะสมครับคืออันนี้มันเป็นประตูจากอินเดียบ้างจากหลายๆที่ของคุณหมอเขาครับแล้วเนี่ยอันนี้อยากให้เห็นเนี่ยเงามันกำลังมาเลยเห็นป่ะเห็นอิฐไหมครับเป็นเฉดของมันจะไม่ได้ดูแบบว่าเท่ากันอ่ะมันไม่ได้อิฐที่มันเนี้ยบเพราะนั้นมันจะเห็นแบบว่า texture ของมันด้วยเห็นเงาต้นไม้ที่มันทอดที่อิฐอะไรเงี้ยอย่างตัวอาคารนี้ก็คือจะเป็นพื้นที่ออฟฟิศใช่ไหมฮะจะเรียกว่าเป็นที่พักผ่อนส่วนตัวของคุณหมอแล้วกันสมมุติว่ามีคนมานั่นกันคุณหมออยากจะสงบก็อยู่ในห้องนี้ก็สงบหน่อยแล้วก็เป็นพื้นที่ส่วนตัวหน่อยประมาณนี้ครับอย่างหนึ่งที่น่าสนใจและอยากให้พี่เกิดเล่าก็คือส่วนของหลังคาผมชอบที่พี่เลือกใช้เป็นแบบหลังคาอิฐเลยนะใช่คือเบื้องต้นเนี่ยเราต้องการสโลปหลังคาที่คล้ายๆกับหลังคาเดิมของบ้านเก่าอยู่แล้วใช่ไหมเพราะนั้นมันก็จะมีความเอียงทีนี้พอมีความเอียงเสร็จเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ามันเป็นหลังคาที่มันเป็นวัสดุชนิดอื่นนะครับมันก็จะดูไม่เข้ากันอ่ะเราก็เลยเลือกที่จะใช้เป็นหลังคาอิฐเลยแต่ว่าวิธีการทำเราก็ทำเป็นหลังคาแบบเป็นคอนกรีตก่อนชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้ฝนมันซึมเข้าได้ใช่ไหมแล้วทีเนี้ยพอสโลปเป็นคอนกรีตเนี่ยมันก็จะเดรนน้ำได้ดีอยู่แล้วเราก็มาทำกัตเตอร์มาทำเป็นรางระบายน้ำเพื่อที่จะแบบว่าเก็บให้มันมีน้ำมันสามารถที่จะไหลระบายได้อะไรอย่างเงี้ยและท็อปของมันของคอนกรีตเราก็ใช้เป็นอิฐคล้ายๆเหมือนกระเบื้องอิฐที่บางเลยครับอิฐที่เป็นก้อนบางหน่อยกับอิฐที่เป็นก้อนหนาเลยอันเนี้ยเราอยากจะให้อิฐเนี่ยมันช่วยกันความร้อนด้วยต้องบอกว่างี้อิฐมันทำจากดินมันมีการคลายตัวคลายความร้อนได้เร็วมันเย็นขึ้นด้วยเพราะนั้นเราก็เลยจะใช้แบบว่าความหนานิดนึงประมาณนึงคือถ้าเราใช้เป็นแบบอารมณ์เหมือนกระเบื้องอิฐเลยบางทีมันอาจจะแบบว่าไม่ได้ช่วยคลายความร้อนมากครับแต่ก็จะเห็นว่าพอหลังคามันมีสโลปเอียงเนี่ยก็จะเอียงลงมาแล้วก็ตัวของรางระบายกัตเตอร์ก็อยู่ตรงปลายนะครับอยู่ตรงปลายแล้วก็ระบายน้ำออกคือมันก็จริงๆแบบนี้มันช่วยทั้งการความร้อนนะแล้วจริงๆแล้วพอมันมีสโลปเนี่ยมันช่วยทำให้น้ำมันไม่ขังคือปกติถ้าเราทำปกติที่เราทำหลังคาสแลบแบบเรียบๆทีเนี้ยมันต้องปรับสโลปให้ดีไม่งั้นมันจะมีแอ่งน้ำใช่ไหมมันจะทำให้น้ำซึมได้ซึ่งจริงๆดีเทลหลังคาก็จะเป็นอย่างนี้ในทุกอาคารเลยในทุกอาคารเลยครับก็ทำให้ผมรู้สึกว่ามันดูเป็น complete form มากขึ้นนะพี่อิฐไล่จากขึ้นไปครอบคลุมหมดเลยแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่อยากให้พี่เก่งพูดถึงคือบริเวณคอร์ดตรงนี้ครับอันนี้ก็ถือว่าเป็น1คอร์ดมันก็จะเป็นส่วนที่เราไม่ได้แบบว่าจะต้องแบบไปจัดให้มันเนียบอยากจะให้มันรู้สึกว่าอันนี้มันเหมือนกับเป็นแบบอารยธรรมเก่าเป็นเหมือนเป็นป่าเป็นทรอปิคอลต้นไม้ที่ใช้เนี่ยมันก็จะถูกเลือกตามตำแหน่งของมันนิดหน่อยแค่นั้นเองเราไม่ได้ไปแบบปรุงแต่งมันมากมันจะไม่เหมือนสวนอังกฤษหรือสวนยุโรปตรงเนี้ยที่เรามีต้นไม้ใหญ่เพราะว่าเราอยากจะบังบ้านที่อยู่ด้านหลังหรืออะไรเงี้ยเพื่อสร้าง privacy กับพื้นที่ตรงมุมไหนที่มันเป็นมุมที่มันมืดหน่อยเลยเราก็เลือกต้นไม้ที่แบบว่ามันสามารถอยู่ในที่ร่มได้มันก็เป็นพวกเฟิร์นพวกอะไรต่างๆให้มันดูเป็นธรรมชาติให้มันดูเป็นป่ามันก็จะเจออันนี้ก่อนแล้วโอเคเราจะมองไปเห็นอาคารที่เป็นแบบ2ชั้นเลยระหว่างนี้ตรงนี้มันก็จะเป็น approach ให้กับอาคารที่เป็น2ชั้นมีบันไดขึ้นไปบางคนก็อาจจะอยากแบบขึ้นบันไดไปข้างบนหรือว่ามันจะมีทางเข้าข้างๆได้อีกหรือประตูเนี้ยแกคิดว่ามันเปิดได้ไหมอันนี้ไม่รู้เดี๋ยวลองดูกันนะฮะเดี๋ยวไปลองดูงั้นเดี๋ยวให้พี่เกิดพาไปดูอาคารนี้นะครับได้เลยครับตอนนี้เรามาดูอีก1แมสนะครับซึ่งแมสนี้เนี่ยเป็น2ชั้นสูงที่สุดเลยนะพี่จริงๆอาคารนี้ที่มันเป็น2ชั้นก็เพราะว่าเราต้องการที่จะบังตึกด้านหลังด้วยเราก็เลยจะยืดพื้นที่เนี่ยตัวหลังคาด้านนี้ที่มันเป็นด้านสูงเพื่อที่จะบังอาคารด้านหลังแล้วก็บันไดอันเนี้ยที่ทำมาไม่รู้แก๊ปเคยเห็นพวกบันไดแบบว่าเก่าของพวกแบบอินเดียที่เขาเดินลงไปตักน้ำคือนั้นมันอินสไปร์จากนั้นว่าโอเคมันจะเป็นลักษณะที่แบบเขาใช้อิฐทำเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเราพยายามจะทำบันไดที่โอ
โอเคตรงเนี้ยมันขึ้นไปข้างบนเนี่ยมันจะเป็นแกลเลอรี่ครับซึ่งอาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนเป็นพับลิกที่คนอาจจะต้องแบบว่าใช้กันเยอะนะเพราะฉะนั้นบันไดอ่ะมันก็เลยจะใหญ่หน่อยแต่ทีเนี้ยแทนที่ว่าเราจะทำบันไดแค่พอเดินขึ้นไปเนี่ยบันไดตรงเนี้ยคนสามารถที่มานั่งได้ตามบันไดนี้ด้วยมันเป็นที่แบบถ่ายรูปรวมได้อะไรได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะจริงๆอย่างพื้นที่บริเวณแม้3ก้อนนี้ตั้งแต่ที่เราเข้ามาแล้วเรานั่งกันก็จะเป็นอย่างที่พี่บอกว่ามันสามารถ gathering รวมกันได้หรือถ้าวันหนึ่งอาคารนี้มันลักษณะของการจัดอีเวนต์จัดงานแต่งจัดอะไรแบบนี้พวกนี้ก็คือสามารถอันนี้เรานึกถึงภาพแบบเจ้าสาวเดินลงมาจากบันไดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบเราอยากจะสร้างซีนอะไรแบบนั้นด้วยไงครับก็ถือว่ามันมีการดีไซน์เพื่อรองรับหลากหลายการจัดงานนี้นะฮะใช่แล้วจัดงานครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงส่วนนี้คือประตูเมื่อกี้ที่พี่เกริ่นผมไว้นะฮะอันนี้คือผมลองดูแล้วกันว่าเปิดได้ไหมได้ล็อกมันล็อกไว้อยู่คือเปิดไปทะลุไปอีกด้านนึงแต่ว่านี่เขาล็อกไว้อยู่นะฮะใช่มันอยู่ที่ว่าอันเนี้ยถ้าเราจะเปิดเนี่ยเราก็อาจจะลองเปิดใช่ไหมแต่บางทีเนี่ยบางคนเขาจะแบบว่าไม่กล้าบางทีเขาก็เดินอ้อมอะไรอันนี้มันก็เหมือนแบบทางเลือกอยู่เหมือนกันไงไม่ว่าเราอยากจะแบบเฮ้ยจะเลือกทางไหนบางคนคือบางทีเขาเห็นแบบของแอนทีคใช่ไหมเขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันต้องแบบถูกดิสเพลย์ไว้เฉยแน่เลยซึ่งก็เป็นความชอบของเจ้าของบ้านที่คุณหมอเองเขาก็สะสมเป็นประตูโบราณจากอินเดียใช่ครับโอเคฮะทีนี้จากตรงนี้เนี่ยผมขอยังไม่ขึ้นไปแล้วกันนะครับขอเก็บชั้น 1ให้หมดก่อนแล้วกันนะครับพี่โอเคซึ่งพอมาตรงนี้ถ้าเราไม่ขึ้นทางเดียวที่เราเหลือแล้วก็คือต้องเดินอ้อมไปต้องเดินเหมือนกับไปได้ไหมเดี๋ยวลองดูไปได้ไหมโอเคครับเดี๋ยวเราไปด้านนี้กันนะครับโอเคอันนี้เดินได้นะพี่เดินได้ก็เป็นมุมหลังบ้านแล้วเจอนี่ก็จะมีบ่ออยู่นะฮะแล้วก็นี่คือประตูที่เมื่อกี้เราพยายามจะเปิดนะครับจริงถ้าเปิดได้ก็คือเราเดินทะลุมาได้เลยเดินทะลุตรงนี้ได้ครับแล้วตรงนี้มีประตูอีก1ห้องอันนี้จริงๆมันดูเหมือนประตูเก่าจริงๆแล้วเราทำคัสตอมขึ้นมาเพื่อที่แบบว่ามันจะได้เขาเรียกเล่าเรื่องให้เป็นภาษาเดียวกันเดี๋ยวลองดูนิดนึงครับเดี๋ยวเป็นห้องน้ำนะครับเป็นห้องน้ำแต่ว่าก็คือตัวเสา2ข้างที่เป็นไม้กับเป็นหินเนี่ยอันนี้คือเป็นของเก่าใช่เป็นของเก่าอินเดียเหมือนกันใช่ไหมของเก่าอินเดียแล้วเราก็พยายามมาออกแบบให้มันดูตรงยุคกันใช้ลวดลายอะไรต่างๆที่มันเป็นลายในยุคของเขาอะไรเงี้ยครับแล้วก็ด้านหลังของอาคารนี้ก็คือมันจะเป็นส่วนด้านหลังมีบ่อน้ำเล็กๆบ่อน้ำมีขอดเล็กๆคือถ้าบางคนชอบความสงบหน่อยก็มาอยู่ตรงนี้ก็เหมือนเป็นมุมสงบหน่อยแล้วก็มีสวนแนวตั้งให้แบบว่ามองมาแล้วรู้สึกว่ามันดูเป็นธรรมชาติได้ครับเดี๋ยวให้พี่เก่งพาไปดูข้างในนี้ครับได้ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ด้านในนะครับเป็นบริเวณชั้น1ข้างบนก็คือเป็นแกลเลอรี่นะฮะซึ่งเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันนะครับบริเวณนี้เนี่ยจะเป็นลักษณะแบบเป็นเซมิเอาท์ดอร์นะพี่ตอนแรกผมก็คิดว่ามันเป็นห้องแต่ว่าตรงปลายสุดเนี่ยมันจะเปิดโล่งครับที่ตรงนี้จริงๆแล้วเราก็แพลนว่าเผื่อไว้ทำเวิร์กช็อปได้เวิร์กช็อปงานศิลปะอะไรต่างๆเพราะว่าอย่างสมมติแผงอันนี้ที่เราโชว์พวกหน้ากากเนี่ยตามความหมายของแอฟริกันเนี่ยมันก็คือคล้ายๆเหมือนกับเป็นแบบบรรพบุรุษเพราะทีเนี้ยไอ้แผงอันเนี้ยเราก็เลยจะใช้อิฐที่มันเรียงแบบที่มันเป็นแบบแอฟริกันหน่อยจะแตกต่างจากปกติทั่วไปนะอันนี้มันก็จะมีแบบเป็นก้อนที่ยาวบ้างแล้วก็เป็นก้อนเล็กๆถี่ๆบ้างและความแบบมันจะยิ่งดูไม่เนียบผิวจะแบบดูด้านๆใช่ผิวด้านๆจะดูพื้นถิ่นหน่อยเพราะจริงๆเราก็อยากเล่าเรื่องผู้คนแหละทำไมตรงนี้มันถึงอยากจะเป็นพื้นที่คล้ายๆเหมือนเวิร์กช็อปผู้คนที่มันหลากหลายเหมือนหน้ากากเนี้ยแบบว่าเหมือนเรามาอยู่ร่วมกันมาทำอะไรร่วมกันอะไรประมาณนี้ครับให้พี่เก่งพูดถึงอีกฝั่งหนึ่งครับก็คือบริเวณปลายของห้องนี้ครับจะเห็นว่ามีการทำด้านบนเนี่ยเป็นสกายไลท์แล้วก็มันจะมีลายของการก่ออิฐตรงผนังนี้ที่แบบก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะฮะคือเราต้องการพรางตาเนี่ยเราก็เลยเรียงอิฐแบบอีกลักษณะหนึ่งเว้นร่องให้มันเหมือนมีรูระบายอากาศได้เพราะด้านนั้นจะเป็นด้านที่ลมเข้ามาส่วนสกายไลท์เนี่ยเราจะมีพวกอาร์ตอ็อบเจกต์เนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเดี๋ยวเราไปดูกันคือเราเลยคุมกระจกไว้เพื่อไม่ให้ฝนมันตกลงในโซนนั้นเพื่อที่แบบว่ามันจะได้แบบว่าแสดงงานศิลปะตรงนั้นได้แต่ว่าเราก็ไม่อยากจะให้มันเป็นแบบหลังคาทึบ
เพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยตอนนี้ถ้ามันมีแสงเงามันก็จะเห็นบรรยากาศของมันได้แล้วเหมือนอย่างช่องเฟรมอันเนี้ยมันก็เหมือนกับว่าเราเปิดช่องให้เหมือนกับเป็นเฟรมรูปใหญ่ๆจะไปเห็นแบบว่าตัวต้นไม้เดิมที่เราเก็บไว้ที่เป็นต้นไม้ที่สมัยยุคที่คุณพ่อคุณแม่คุณหมอปลูกไว้แล้วมันก็จะทอดเงาเนี่ยช่วงบ่ายจะทอดเงามาที่ผนังอิฐเห็นเป็นเหมือนกับเป็นเฟรมภาพสวยๆอันนึงเวลาเรานั่งในห้องนี้ครับทางซ้ายมือเนี่ยครับถ้าเกิดเรามองไปก็จะเห็นว่ามันเป็นอีกหนึ่งจุดที่มีความน่าสนใจก็คือจะเป็นพื้นที่ของคอร์ดซึ่งก็จะเป็นคอร์ดที่ใหญ่สุดของตัวบ้านนี้แล้วนะครับก็เดี๋ยวให้พี่เกิดพาไปดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเห็นผนังอิฐครับแล้วก็อันนี้เป็นเกวียนอินเดียด้วยนี่พี่ทำให้พื้นโค้งกับใช่มันโค้งเป็นสเปซแล้วยิงโค้งไปถึงข้างหน้าเลยนะตอนนี้เราเดินมาบริเวณนี้ซึ่งเป็นอีกหนึ่งคอร์ดนะครับเพราะเป็นสเปซที่ผมชอบเลยครับพี่เก๋แล้วเราก็เห็นแม้อาคารชัดเจนว่ามี2อาคารตรงนี้นะครับแล้วก็ด้านหลัง2ฝั่งตรงนั้นด้วยใช่แล้วจริงๆตรงนี้มันจะเป็นพื้นที่ที่จัดพวกงานให้คนมานั่งในสวนนี้ได้แล้วตรงที่เราเดินมาตรงนี้มันก็จะเป็นมุมสเตจที่เผื่อแบบว่ามีดนตรีเล่นกันเบาๆอะไรอย่างเงี้ยหรือบางครั้งคือคนจะนั่งเนี่ยในสวนแล้วก็จะนั่งตรงขอบบ่อนี้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นแบบปาร์ตี้เล็กๆหรืออะไรอย่างเงี้ยได้ครับอย่างลักษณะของสวนตรงนี้กับสวนฝั่งนั้นเนี่ยก็มีความต่อเนื่องกันนะฮะทางลักษณะพันไม้แล้วก็อย่างหินกรวดที่โรยไปคือจะเห็นว่าพี่จะไม่ได้ใช้เป็นแบบสนามหญ้าเขียวๆเลยเพราะจริงๆตรงนี้เราอยากให้มันเป็นกึ่งที่แบบคนเดินได้ครับสีของไอ้ตัวกรวดหินเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับอิฐด้วยครับดูกลมกลืนกันหมดเลยนะใช่เราจะไม่ได้ใช้เป็นแบบแนวญี่ปุ่นที่เป็นแบบอิฐเทาหรืออะไรเงี้ยให้มันเป็นสีแบบอารมณ์ประมาณว่ามีความเป็นแบบครีมมีความน้ำตาลนิดนึงครับแล้วก็ต้นไม้2ต้นตรงนี้ก็คือต้นที่พี่บอกว่าเก็บไว้ใช่ครับเก็บไว้รวมคล้ายๆเหมือนกับว่ามันก็เป็นสตอรี่เป็นเลกาซี่ของคุณหมอเขาด้วยแอดพวกแบบต้นไม้พันไม้ซึ่งคุณหมอเขาชอบอยู่แล้วในการที่แบบใส่เฟิร์นใส่อะไรไปมันจะทำให้มุมตรงนี้มันรู้สึกว่าเหมือนกับเป็นเหมือนสวนป่าเล็กๆเนี่ยเหมือนอย่างข้างหลังแก๊ปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นเงาครับแต่ตรงนี้ที่เราออกแบบอิฐให้มันเหมือนว่ามีนูนขึ้นมาบ้างมันก็จะมีแบบว่าเชดดิ้งของเงาแล้วเนี่ยเงาของไอ้ตัวเฟรมของกระจกเนี่ยซึ่งจริงๆเฟรมตรงนี้เนี่ยอย่างที่บอกตรงด้านหลังมันจะเป็นผนังที่โค้งด้วยนะครับโค้งมันก็จะเรียงเป็นจังหวะไปเลยใช่เป็นจังหวะแบบตรงๆอย่างเงี้ยมันก็น่าสนใจดีมันคล้ายๆเหมือนว่าเราทำบรรยากาศแบบแกลเลอรี่ที่แบบว่าเราเลพิเซนต์แสงเงาด้วยแล้วก็ตัวอิฐด้วยอะไรอย่างเงี้ยจริงๆหลายๆมุมของที่นี่เนี่ยตอนที่ไม่มีแดดทุกอย่างจะดูเรียบๆคลีนๆแต่พอมีแดดปุ๊บมันเกิดแพทเทิร์นเกิดเอฟเฟกต์อะไรที่เป็นอีกอารมณ์นึงเลยนะเกิดเอฟเฟกต์ที่แต่ละวันแต่ช่วงเวลาของวันมันก็ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างการออกแบบพวกช่องเปิดนะครับจะเห็นว่าทำไมพี่เลือกทำเป็นแบบทรงสูงนะครับข้างบนเนี่ยมันเบื้องต้นเลยถ้าในฟังก์ชันมันคือมันเป็นแกลเลอรี่สเปซมันก็อาจจะแบบว่าเราพยายามคุมแสงคือเราอาจจะต้องเป็นแสงแบบว่าจากตัวสปอตไลท์เลยมากกว่าเพราะเราฉายในงานศิลปะแต่ว่าเราต้องเปิดช่องเพื่อให้อย่างน้อยๆอากาศมันระบายได้แล้วจริงเป็นทรงแบบนี้จริงๆแล้วมันนึกถึงแบบว่าพวกโบราณสถานเก่าๆที่เป็นช่องเปิดแบบแคบๆเล็กๆเป็นจังหวะอะไรอย่างเงี้ยเราเอาตรงนั้นมาด้วยแล้วก็ตอบในแง่ฟังก์ชันด้วยแล้วเนี่ยเดี๋ยวมีข้างบนอีกนะโอเคฮะงั้นเดี๋ยวให้พี่เกิดพาไปดูครับได้เลยครับก่อนที่เราจะขึ้นไปชั้น2ครับพี่เกิดเดินย้อนมาตรงนี้นิดนึงครับช่องตรงนี้ก็คือบริเวณทางเข้าที่เราเข้ามาทีแรกเนี่ยถ้าสมมุติว่าผมเลือกเลี้ยวซ้ายก็จะมาตรงนี้ก่อนนะฮะคือเวลาเข้ามาในสถานที่อย่างนี้เนี่ยมันมีหลากหลายทางเลือกจริงอยู่ที่เราเลือกเลยเราก็จะ experience สิ่งที่แตกต่างกันไปอันนี้พี่เกิดก็พาขึ้นมาชั้น2นะครับ
อันนี้ก็จะเป็นอาคารสุดท้ายนะครับซึ่งเป็นอาคารที่มาอยู่ฝั่งด้านหน้าแล้วใช่ด้านหน้าฟังก์ชันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่เหมือนกันไหมจริงๆอันนี้ก็เป็นแกลเลอรี่แล้วเราก็แพลนว่าอาจจะมีเป็นแบบคาเฟ่หรือร้านอาหารเล็กๆได้ครับแต่อันนี้ก็จะมีโชว์งานที่คุณหมอสะสมไว้ด้วยก็จะมีทั้งเป็นพวกแบบว่าบล็อกไม้ภาพพิมพ์มีภาพมีงานต่างๆจากหลายๆที่ความสูงก็จะสูงนิดนึงเพราะว่าเราสามารถติดตั้งชิ้นงานใหญ่ๆได้เหมือนเป็นแบบว่าเป็นภาพแกะสลักอะไรเงี้ยก็จะติดได้ครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะออกไปยังพื้นที่ส่วนภายนอกซึ่งมันก็จะมีเป็นทางเดินหรือเป็นสะพานเรียกว่าสะพานแล้วกันแล้วจริงๆเดี๋ยวเดินไปแล้วเดี๋ยวจะมีไฮไลท์โอเคครับเดี๋ยวให้พี่เกินพาไปดูครับครับตอนนี้เราก็มาอยู่บริเวณสะพานแล้วนะครับซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราจะอยู่ห้องด้านในตรงนี้พี่แล้วเราก็เดินกลับมาแต่ว่าผมตั้งใจให้พี่เกินพามาที่บริเวณกลางสะพานนะครับเราก็จะเห็นเลยว่าสะพานนี้มันมีทางที่แยกออกไปแล้วมันก็เชื่อมอาคาร3หลังเข้าด้วยกันจริงๆคือมันมี4หลังนะพี่แต่มีหลังนึงที่มันเป็นชั้นเดียวใช่ไหมใช่แต่เราสามารถที่จะเชื่อมไปทางที่เรามีบันไดเดินลงด้านนู้นอีกที่เป็นบันไดวนนะครับเพราะฉะนั้นทีเนี้ยคล้ายๆเหมือนกับว่าสะพานนี้มันจะคลอสเชื่อมแบบว่าทั้ง4ก้อนเลยครับคือจริงๆมันคล้ายๆเหมือนกับเป็นเจอร์นี่ของคนนะคือเราก็สามารถที่จะพอเราขึ้นมาข้างบนแล้วเราก็ยังเลือกทางเดินต่ออีกเนี่ยเหมือนอย่างเราอยู่บนสะพานเราจะมองไปเห็นข้างล่างต่างๆมันจะเห็นแบบว่าที่เรามาเราจะเห็นอะไรต่างๆที่แบบว่าในมุมที่มันกว้างมากขึ้นกว่าเดิมมันเริ่มคลี่คลายเราเริ่มเห็นบางอย่างว่าเฮ้ยมันมีขอดตรงนี้นะมีขอดตรงนี้นะมีขอดตรงนี้นะมันเริ่มเห็นภาพชัดขึ้นแต่เราก็ยังต้องตัดสินใจดีเพราะมันก็มีทางให้เราเลือกว่าเราจะเลือกไปเดินทางนู้นหรือจะเลือกไปทางนี้ครับจริงๆถ้าเปรียบเทียบกับชีวิตคนเราที่พอเราผ่านอายุมาประมาณนึงเราจะเริ่มเห็นภาพของสิ่งต่างๆได้ชัดเจนได้ชัดขึ้นมันเริ่มเข้าใจมากขึ้นเข้าใจหลายอย่างมากขึ้นแล้วก็ในแง่ของมุมมองเห็นว่าก็มีคิดเรื่องการมุมมองจากเพื่อนบ้านด้วยใช่ไหมใช่คือเหมือนอย่างที่ว่าตัวหลังอันนี้ที่เป็นแกลเลอรี่ที่เราขึ้นมาตอนแรกมันก็ทำสูงหน่อยเพื่อที่แบบว่าเราจะได้บังตึกด้านหลังแล้วเหมือนตรงนี้เราเหมือนเราเปิดมุมเพื่อจะให้เห็นในโซนที่มีต้นไม้ครับซึ่งมันจะเป็นมุมที่เป็นต้นไม้ของบ้านข้างๆนี่แหละเหมือนเราใช้วิวเขาอะไรอย่างเงี้ยส่วนด้านตรงนี้ที่จะมีบ้านของชาวบ้านเขาอยู่เราก็มีเป็นแผงอิฐสูงจริงๆแล้วแผงอิฐนี้มันก็เลยมีหลายนัยยะคือคอยทำให้มันเกิดเฟรมวิวเงาของต้นไม้และในขณะเดียวกันมันก็คือบางสายตาจากสิ่งที่เราไม่อยากจะให้มันเห็นอะไรนี้ด้วยครับก็ถ้าเกิดสรุปการขึ้นลงอีกทีหนึ่งก็คือจะมี1อาคารซึ่งจะเป็นอาคารที่เป็นแกลเลอรี่หลักนะฮะที่มีบันไดอยู่ภายนอกมีบันไดใหญ่เนาะบันไดใหญ่ภายนอกนะครับแล้วก็มีบันไดวนจะเป็นทางด้านนี้ที่เราขึ้นมาได้แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็นบันไดอันนี้ของในห้องที่เราคิดว่าอาจจะเป็นร้านอาหารหรือร้านกาแฟครับแล้วก็ทุกอันก็คือสามารถเลือกทางเดินได้มองลงไปเห็นสิ่งต่างๆได้ใช่ทีนี้นอกจากนั้นมันยังมีอีก1จุดครับก็คือจะเป็นปลายสะพานด้านนี้อันนี้ถ้าเกิดว่าเดินไปคือก็จะไปเป็นจุดที่อยู่ทางด้านหน้าบ้านเลยตรงนี้เนี่ยมันมีความหมายอะไรบางอย่างที่ซ่อนไว้อยู่ใช่ครับเราอยากจะเดินไปดูไหมได้เลยครับโอเคได้เลยไปดูกันตอนนี้เราก็เดินมาถึงเรียกว่าเป็นจุดสุดท้ายได้ไหมพี่เขาเรียกสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดสุดท้ายไม่ท้ายสุดโอเคฮะแต่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่มันเหมือนมีการวางแผนไว้เหมือนกันนะพี่ว่าหลังจากที่เราเดินวนไปตามจุดต่างๆแล้วเนี่ยอันนี้ก็เป็น1ปลายทางเหมือนอย่างที่ว่าคือพอมาอยู่ตรงเนี้ยเห็นไหมเราเห็นตั้งแต่ตอนที่เราเข้ามาครับคล้ายๆเหมือนเราแบบว่าเห็นอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดครับแต่จริงๆมันเหมือนชีวิตคือเรากลับไปไม่ได้ไงเราเห็นแต่มันกลับไปไม่ได้แล้วเราได้แค่เรียนรู้มันครับจริงๆก็ถือว่ามีความลึกซึ้งแล้วก็มันสามารถสะท้อนเส้นทางชีวิตของคนคนหนึ่งได้นะพี่ใช่คือมันพี่เชื่อว่าอย่างนี้ทุกคนทุกชีวิตมันเป็นเจอร์นี่แต่ทุกคนมันมีคุณค่าไงและทุกคนพี่เชื่อว่าในการใช้ชีวิตมันก็เรียนรู้แล้วก็ผ่านประสบการณ์ต่างๆมามันคล้ายๆเหมือนสถานที่นี้มันก็กำลังจะเล่าเรื่องของชีวิตคนนะเรื่องเหตุผลที่พี่เลือกให้ตัวสะพานหรือทางเดินเนี่ยมันเป็นสีด
เป็นเหล็กแบบเนี้ยมัน จ มันมี ริง นัยยะหรือ ๆ ความ มัน หมาย ก็มี อะไรไห นัยยะเหมือนกันคือวัสดุอย่างเหล็กหรือสีที่เป็นสีดำแบบเนี้ย ครับ มัน represent อะไรที่มันใหม่ แต่ว่าสะพานตรงเนี้ยมันอยู่ในจุดที่เรามองเห็นอดีตทุกอย่างเลย อืม มันคล้ายๆเหมือนกับว่าเราเรียนรู้จากอดีตอะ ครับ เรียนรู้จากประสบการณ์เรียนรู้จากคนรุ่นเก่า เรียนรู้จาก legacy อืม เรียนรู้กับชีวิตที่เขาได้ทำอะไรกันมาใช่ไหม อ่า แล้วเราเหมือนกับเป็นคนรุ่นต่อๆไปที่เราไปต่อยอดหรือเราไปเอาสิ่งต่างๆเหล่านี้มาคิดต่อ อย่างที่เราคุยกันตั้งแต่ต้นนะครับว่าการที่พี่ดีไซน์สเปซเอลิเมนต์ต่างๆวัสดุเนี่ยจริงๆก็สามารถสะท้อนแนวคิดเรื่องของเจอร์นี่การเดินทางของคนได้เลยนะครับ จากตรงสะพานเมื่อกี้ครับก็คิดว่าเป็นจุดสุดท้ายแล้วแต่พี่ตื่นตั้งใจพาผมมาตรงนี้อีก1จุดนะครับตรงนี้มันมีความหมายความพิเศษยังไงบ้างครับ คือจุดตรงนี้จริงๆแล้วอ่ะมันคล้ายๆเหมือนกับเป็นจุดสุดท้ายก่อนที่เราจะออก ซึ่งจริงๆมันคือจุดแรกสุดเลยนะพี่ที่เรามาคุยกันเรื่องการ gathering รวมตัวกันใช่ไหม ใช่แต่จุดเนี้ยลองสังเกตเวลาเราเดินเข้ามาตอนแรกเราจะไม่เห็นตรงนี้นะเพราะเราจะมองออกไปทางอื่นแต่จุดเนี้ยจะเป็นจุดที่แบบว่าพอเราเดินกลับเนี่ยเราจะเห็นจุดนี้แหละเราจะเห็นเฟรมอันนี้เห็นบ่อน้ำอันนี้ถ้าเรามองไปเราจะเห็นตัวเองเอาไว้ reminding ตัวเองว่าสุดท้ายการเดินทางเนี่ยที่เราผ่านมาตกลงแล้วเราเป็นใครกันแน่อะไรอย่างเงี้ย ครับ ทีนี้ก็จริงๆมันก็จะมีเรื่องที่เขาเรียกอะไรอ่ะอยากจะฝากให้แบบว่าคนที่ดูรายการหรืออะไรเงี้ยนะว่าบางครั้งอ่ะอย่างสถานที่อย่างเงี้ยมันคือบ้านลักษณะหนึ่งคือบ้านสำหรับแต่ละคนอ่ะมันอาจจะมีความหมายไม่เหมือนกันครับบางคนคือต้องการที่อยู่อาศัยสำหรับแบบว่าครอบครัวหลายๆคนแต่อย่างคุณหมอที่อย่างเงี้ยคือบ้านของเขามันคือเป็นที่ที่รวบรวมสิ่งที่เป็นความรักที่เขาเก็บเกี่ยวจากการเดินทางในชีวิตอ่ะมารวมอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยคือถ้าใครที่มาที่นี่อาจจะได้คิดอะไรบางอย่างแล้วก็อาจจะไปคิดต่อกับชีวิตตัวเองได้หรือแม้กระทั่งวันนี้มันอาจจะกลายเป็นแบบว่าเป็นประสบการณ์อีกอันหนึ่งแล้วกันสำหรับคนที่มาว่ามันก็จะมีบ้านลักษณะนี้ได้นะคือทีเนี้ยถ้าอยากจะฝากสำหรับนักออกแบบหรืออะไรเงี้ยคือหรือว่าน้องๆที่เป็นนักศึกษาหรือดีไซเนอร์รุ่นใหม่ๆบางทีจริงๆเนี่ยrequirement อันเนี้ยความต้องการอันเนี้ยของแต่ละคนมันสำคัญมากๆเลยบางทีเราอย่าไปคิดว่าเราอยากจะทำอะไรเราต้องฟังเขามากๆต่างหากฟังชีวิตเขาว่าเขาเป็นยังไงแล้วเราทำที่สามนี้คือเราเหมือนเราพยายามที่จะจับวัตถุประสงค์ของสิ่งที่เราทำให้มันชัดเจนเขาต้องการอะไรกันแน่แล้วเราก็ต้องถามต้องคุยกับเขาเยอะๆเราอย่าเพิ่งไปคิดเองว่าเราอยากจะทำอะไรแล้วพอทุกอย่างพอมันชัดเจนปุ๊บเราทำความเข้าใจได้เจ้าของที่สร้างมันขึ้นมาก็จะภูมิใจแล้วเราเองในฐานะที่เราเป็นสถาปนิกเราก็จะภูมิใจมันเหมือนเจอร์นี่ของระหว่างเราทำงานด้วยมันก็เป็นเจอร์นี่ครับ